ส่งแขกแทนแม่อย่างเงี้ยส่งแขกกันพอกินมีไฟได้นะกินไม่ไฟกินไม่ไฟเอาไหลเร็วกินไม่ไฟหน่อยนางงงไงเป็นงาน เลือกลูกค้าถูกต้องลูกไม่ได้ละต้องไปเตางอยแล้วนี่มาแล้วโอ้ยคนโอ้ยน่ารักจังเลยไอ้โอ้ยน่านิ่งเลย